รถไฟชีวิตความสุขความโศกเศร้าการจากไปชีวิตเหมือนกับการเดินทางโดยสารรถไฟมีสถานีต่างๆมีการเปลี่ยนเส้นทางมีกระทั่งอุบัติเหตุเราขึ้นรถไฟขบวนนี้ตอนเราถือกำเนิดพ่อแม่คือคนที่ตีตัวให้เราเราเชื่อว่าท่านจะเดินทางด้วยรถขบวนนี้กับเราตลอดไปแต่แล้วที่สถานีใดสถานีหนึ่งท่านทั้งสองก็ต้องลงรถจากไปปล่อยเราไว้เพียงลำพังกับการเดินทางนี้วันเวลาผ่านไปจะมีผู้โดยสารอื่นๆขึ้นรถมาเรื่อยๆหลายคนจะเป็นคนที่เรารักและผูกพันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นหลานหรือกระทั่งเป็นที่รักแห่งชีวิตของเราหลายคนลงรถไปกลางทางทิ้งไว้แค่ความทรงจำความอ้างว้างและคิดถึงอันถาวรในชีวิตเราหลายคนจากไปอย่างที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำว่าเขาลุกจากที่นั่งและลงรถไฟไปแล้วตอนไหนการเดินทางโดยรถไฟชีวิตขบวนนี้จึงเต็มไปด้วยความรื่นรมความโศกเศร้าความมหัศจรรย์ความสมหวังคำสวัสดีคำอำลาและคำอวยพรให้โชคดีการเดินทางที่ดีที่สุดคือการได้ช่วยเหลือได้รักได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนผู้โดยสารทุกคนจงแน่ใจว่าเราได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้การเดินทางของพวกเขามีความราบรื่นและสะดวกสบายความน่าพิศวงของการเดินทางอันวิเศษยอดเยี่ยมนี้คือตัวเราเองก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องลงจากรถไฟที่สถานีไหนฉะนั้นเราต้องมีชีวิตให้ดีที่สุดปรับปรุงตัวเองรู้จักลืมรู้จักอภัยให้สิ่งดีที่สุดที่เรามีแก่คนรอบข้างสำคัญเหลือเกินที่เราควรทำอย่างนี้เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องลุกจากที่นั่งเพื่อลงจากรถไฟไปเราจะได้ทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้แก่ผู้คนที่ต้องเดินทางโดยสารรถไฟขบวนชีวิตนี้ต่อไปขอบคุณมากๆที่มาเป็นผู้โดยสารคนหนึ่งในขบวนรถไฟชีวิตของกันและกันขอให้ผู้ร่วมทางทุกท่านพบผ่านแต่ความรื่นรมในการเดินทางบนขบวนรถไฟสายชีวิตที่ครั้งหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งณสถานีใดสถานีหนึ่งเรามีโอกาสได้เดินทางร่วมกันข้อความดีๆคุณโยมท่านหนึ่งส่งมาให้อ่านให้ญาติธรรมทั้งหลายได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีเจริญธรรม จงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่ามีความอาฆาตพยาบาท